สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับผมวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องไอหลงไหน The Series นะครับ EP ที่ 9 แล้วนะครับผมเหลืออีก4 ตอนนะครับผม12 ตอนจบนะเข้าสู่ช่วงองค์สุดท้ายแล้วองค์สุดท้ายก็ต้องเป็นพาร์ทดราม่าแล้วเนาะเพราะว่ามันผ่านมา8 ตอนแล้วเนาะเข้าสู่พาร์ทสุดท้ายก็ต้องเป็นพาร์ทดราม่าแล้ว EP ก่อนเขาเปิดตัวละครนะครับผมน้องสาวของไอเรนนะครับผมทีนี้แม่เขาก็โหดวงตามุ่งร้ายนะครับผมดูสิว่าแม่เขาจะร้ายขนาดไหนนะครับเพราะเมื่อแม่เขาปรากฏตัวขึ้นมาแล้วเรื่องราวของเขาจะเป็นยังไงต่อไปแล้วเชิญไหนเนี่ยผู้แบบว่าไร้เดียงสาไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับไอเรนเลยเขาจะซัพพอร์ตไอเรนยังไงเขาจะคอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆไอเรนยังไงนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันเนาะกับ EP ที่9นะครับผมไอลงไหน The Series นะครับก่อนอื่นเลยขอบคุณทาง M-Flow Entertainment นะครับแล้วก็ไอชีอีที่อนุญาต reaction ได้นะครับติดตามกันเลยครับผมกับไอลงไหน The Series EP ที่9ครับผมไปเลย5 ปีที่แล้ว For the Crisis คือ ไอใช่ไหม เราไปหาที่นั่งคุยกันหน่อยไหม คุณมีอะไรหรือเปล่าครับ ฉันเป็นแม่แท้ๆของเธอ Biological Martyrs เป็นเหตุให้10ส่งไอไปเรียนเมืองนอกใช่ไหม หายไปไหนมา พ่อไปรับที่โรงเรียนทำไมไม่เจอ ทีหลังอ่ะ ถ้าจะไปกับเพื่อนต้องบอกพ่อก่อนนะ อ๋อ มันคือพาร์ทอดีต ไหนพ่อบอกว่าแม่ ตัวอ พา ย่า ไป ง แล้วไง เมื่อกี้ไอพูดว่าอะไรนะ พูดเรื่องแม่อยู่ไง แม่อยู่หน้าบ้านเนี่ย แม่ คนที่พ่อเคยทิ้งไปไง พ่อจะโกหกผมทำไม พ่อยอมทิ้งครอบครัว เพื่อไปอยู่กับเจ้าหน้าได้ยังไง ไอ้เรศ ทำไมต้องโกหกผม เราไปโกหกอะไรไอ เรื่องที่บอกว่าแม่ไอตายงั้นน่ะเหรอ หรือเรื่องไหน ก็เรื่องที่เจ้าแย่งพ่อไปจากแม่ไง เจ้าอยากมีลูก แต่มีไม่ได้ ก็เลยแย่งผมไปจากแม่แล้วก็โกหกว่าแม่ตาย คนที่ร้ายที่สุดก็คือเจ้าน่าน ไอ ขอโทษเจ้าหน้าเดี๋ยวนี้นะ เร็ว ราจินบอกไออย่างนั้นเหรอ เรา คนที่เลี้ยงดูไอมาตลอด ดูเลวขนาดนั้นเลยเหรอ ราจิน ชื่อราจินเหรอ คุณราจินลายมาก ได้ข่าวว่าแต่งงานใหม่กับท่านทูตชุบตัวใหม่ซะดูดีขึ้นเป็นกอง แต่สันดาน ยังหน้าขยะแขยงเหมือนเดิม ตลบตะแลง หลอกล่อ ถ้ามันกล้าเข้ามาเหยียบในที่ของเรา กล้ามายุ่งกับคนของเรา ระวัง ไม่ได้ตายดีแน่ เจ้าจะทำร้ายแม่หรือเจ้าเคยทำร้าย จนแม่กับแท้งผมใช่ไหม เจ้าไม่ต้องมาทำดีกับผมหรอก ถ้าครั้งหนึ่ง เจ้าอยากจะให้ผมตายอ่ะน่ารังเกียจ ไอ พอได้ละไอ พ่อไม่รักผมเหรอ หรือว่าพ่อรักเจ้านานมาก พ่อเลยสร้างเรื่องทุกอย่าง ให้มันเป็นแบบเนี้ย มันไม่ใช่เรื่องของเด็กนะ ฉันว่า แล้วเมื่อไหร่ผมจะโตพอที่พ่อจะเล่าเรื่องทุกอย่างให้ผมฟังอะหรือว่าไม่มีวันนั้น ฉันว่าเรื่องจริงไม่ใช่แบบนี้ คนละเรื่อง พอก่อน พอได้แล้วเราขอ ถ้าสิ่งที่เรากับสิบทำให้ไอมาตลอดมันไม่มีความหมาย ก็ไปให้พ้นหน้าซะ แล้วเลือกเอา ว่าอยากจะมีตัวตนแบบไหนมากกว่ากัน ถ้าสิ่งที่เจ้ามอบให้ เป็นสิ่งจอมปลอมที่เจ้าสร้างขึ้นมา
ผมก็ไม่อยากเป็น ที่อวดเก่ง ขอให้เจ้ามีความสุขกับสิ่งที่เจ้าแย่งมาแล้วกัน เด็กเนรคุณ อยากให้เราเห็นว่าสมสารกลับมานะ เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงเจ้าน่านเขาว่าเธอ ปกติแล้วนี่เจ้าน่านเขาเสียงดังใส่เธอแบบนี้ตลอดเหรอ ฉันกลัวว่าเจ้าน่านเขาไม่ชอบฉันแล้วจะมาพานอารมณ์เสียใส่เธอ ส่วนใหญ่จะโดนพ่อบ่นมากกว่า อ๋องั้นเหรอแล้วนี่เธอหิวอะไรไหม ไม่หิวครับ แต่ถ้าคุณหิวอะอยากทานอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับ เรียกคุณนี่มันดูห่างเหินยังไงก็ไม่รู้เนอะเรียกแม่ดีกว่าไหมเดี๋ยวลองเรียกแม่สิ ครับแม่ ถ้าลูกไม่หิว เราไปโรงพยาบาลกันเลยดีกว่าเนอะแม่มีลูกสาวอีกคนหนึ่งชื่อว่าจอมขวัญ น้องป่วยนะลูกเป็นลูคีเมีย ผมไม่เข้าใจครับ โอ้ย เดี๋ยวไปถึงลูกก็รู้เอง จะมาเอาเลือดเขาจะมาเอาไข่กระดูกเขา ลูกรู้ไหมว่าทำไมแม่ถึงพาไอมาหาน้องที่นี่ ไม่รู้ครับ แม่ก็อยากให้ลูกรู้จักกันเอาไว้ อยู่กรุงเทพลูกจะได้มีเพื่อน แล้วก็จะได้ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวด้วย แต่แม่มีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญกว่านั้น แม่อยากได้ไขกระดูกของไอเพื่อช่วยน้อง ฮะ อะไรนะครับแม่ ไม่ได้มาหาฉันเพราะอยากเป็นลูกนะ ไม่หาฉันเพราะว่าอยากจะเอาไข่กระดูกของเธอ สวัสดีครับ นั่นพ่อของจอมขวัญเขานะลูก เขาไม่พอใจที่มารู้ทีหลังว่าแม่มีลูกติดมาก่อน นั่นน้องเหรอครับ แม่คะ นั่นใช่พี่ไอหรือเปล่าคะที่แม่เคยเล่าให้จอมฟัง ใช่จ้ะลูก พี่เขาจะมาช่วยลูกแล้วนะ พี่เขารับปากกับแม่แล้วสองคนพี่น้องคุยกันไปก่อนนะ เดี๋ยวแม่เอาไปคุยกับพ่อเขาก่อน พี่ไอช่วยจอมได้จริงๆใช่ไหม ไม่รู้อะ ต้องได้สิ แม่ไม่โกหกพวกเราหรอก ต้นไม้นี้เป็นเพื่อนคุยของจอม จอมให้พี่ไอนะ เพราะตอนนี้จอมมีพี่ชายแล้ว ไม่ต้องคุยเล่นกับต้นไม้อีกแล้ว ต้นแคคตัสเหรอ ใช่ ยินดีที่ได้รู้จักนะ พี่ชาย โทรศัพท์อยู่ไหนเนี่ยหรือว่าลืมอยู่บ้าน ช่างเถอะ แต่ถึงยังไง โทรไปก็ไม่รู้ว่าพ่อยังจะโกรธอยู่ไหม แม่อยู่เนี่ย หน้าละลื่นมาเชียวนะ พอได้ไปเจอผัวเก่ามาหน่อยเนี่ย นี่คุณ เสียงแม่เนี่ย ที่ฉันหน้าระรื่นเนี่ยนะเป็นเพราะฉันหล่อไอเด็กเวรนั่นมาได้ต่างหากล่ะ และอีกอย่าง ฉันได้เอาคืนไอ้เจ้าหิงสวยนั่นด้วย ในที่สุดก็ถูกเนรคุณ ป่านนี้มันคงแช่งชักหักกระดูกก็เต็งพลาดท่าที่เอาลูกเสือลูกตะเข้มันเลี้ยง อย่าเพิ่งมาพูดดีกว่า ว่ามันช่วยได้อะนี่ยังมาดูด้วยซ้ำนะว่าเสียงมันจะเข้ากันได้หรือเปล่า แล้วถ้าเกิดมันเข้าไม่ได้ขึ้นมาล่ะ คุณจะทำยังไงไอ้เด็กนั่นน่ะมันลูกคุณ แต่มันไม่ใช่ลูกผม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะอย่าคิดเด็ดขาดว่าจะเอามันเข้ามาในบ้านผม
ลูกฉันเลี้ยงเองได้ เลี้ยงเองได้นั่นเหรอแต่อย่ามาใช้เงินผม นี่ คุณคิดว่าพี่สิบเขายอมให้ลูกลำบากเหรอเขารักลูกจะตาย แค่ฉันโทรไปกลิ้งเดียวเขาก็รีบโอนเงินมาให้ละพี่สิบเขาเป็นคนดีเขาไม่ชั่วเหมือนคุณหรอก ชั่วนั่นเหรอผู้หญิงเร็วๆอย่างคุณเนี่ยนะมาคู่กับผู้ชายชั่วๆอย่างผมอ่ะก็ถูกต้องแล้วนี่ นี่ถ้าพี่สิบเขาปันใจให้สักนิดหนึ่งอะฉันก็ไม่ต้องมาลงเอยกับคุณหรอก อ๋อ นี่ที่แค้นเจ้าน่านมันเนี่ย ผมไม่ใช่เพราะเรียกไอ้เด็กนั่นอย่างเดียวใช่ไหม คงเป็นเพราะว่าไอ้สิบกรมันถวายชีวิตให้เจ้าน่านท่านนี่เป็นคุณเลี้ยงสิ ป่าเงียบไปเลยนะ ลองผมหรือไม่ฮะหยุดอยู่นี่นะเด็กเว้น ถ้าหายไว้เราไปช่วยกันปลูกต้นแขกตัดนะ เอาให้เต็มบ้านไปเลย ยังไม่รู้เรื่องทั้งหมดเนาะว่าอะไรแต่รู้แน่ๆคือแม่ไม่ได้เป็นแม่ที่ดีอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าแบบเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยยังไม่รู้ ได้เวลาละ คุณเคยให้ชีวิตกับผม วันนี้ผมให้ชีวิตกับลูกสาวคุณ ถือซะว่าหายกัน ต่อจากนี้ไปไม่มีอะไรติดค้างกันอีก ดูแลเลยยังบ้านเขาไม่ใยดีอยู่แล้วอะอารมณ์เหมือนมาชดใช้บุญคุณกันโอ้ยจริงมันต้องพักก่อนเนาะประมาณ2 วันอะไรเงี้ยไม่ใช่กรอกออกมาได้เลย แล้วพยาบาลปล่อยออกมาได้ยังไงเนี่ยตามคอนเซปต์กลับมาสมซานที่บ้าน คิดถึงพ่อกับเจ้าน่านจัง ขอโทษนะครับ ขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมครับ ว่าละต้องไม่ได้ ตายแล้วถ้าเป็นฉันให้นะเนี่ยฉันก็แพ้หน้าตาแต่จะโดนขโมยมือถือแล้วเขาเป็นโจรแต่ก็ยอม ขอโทษนะครับ ขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมครับ พอดีว่าผมหลงทางครับ โทรศัพท์ก็ไม่มี เลยอยากขอยืมโทรศัพท์โทรหาที่บ้านหน่อยครับ ถูกต้องทำถูกต้องแล้ว เป็นฉันให้กี่เครื่องเอาเลย เอาลูกเอาเลย โทรเลยลูก พ่อมารับผมกลับบ้านหน่อยได้ไหม อยู่ตรงหน้าปากซอยร้านอาหาร ที่พ่อพาผมกับเจ้าน่านมากินครั้งก่อนนะครับ ที่ขึ้นมากรุงเทพ พ่อจะมารับผมจริงๆใช่ไหมผมนะครับ ไอ้พ่อ ผมขอโทษครับพ่อ ไม่เป็นไรขวัญเลยขวัญมา พี่พอก็เล่นได้แบบ พ่อ เป็นแบบ มาเร็ว คุณ จัง พ่อมากอะ จากหน้าวันที่ไม่กี่ชั่วโมงเอง พ่อลงมากรุงเทพวันเดียวกับพี่ไอมาแล้วกะว่าจะมาตามลากตัวกลับบ้านพ่อขอเจ้านานมันแล้วว่าอย่าห้ามเพราะพ่อจะใช้ไม้เรียวตีอะ ตีเลยครับ ผมผิดเอง พ่อเลิกที่จะตีไอตั้งแต่หาไอไม่เจอแล้ว ตัวหาราจินเขาก็ไม่บอกเอาไอไปซ่อนไว้ที่ไหนอ่ะ เจ้านานตามไปบ้านท่านทูตอาละว่าดจนเละเทะเลย ก็หาไอไม่เจอจนไอโทรมาหาพ่อเนี่ย เจ้าหน้ามาด้วยเหรอครับ ทำงานเลยครับ
ผมขอโทษครับเจ้า ผมผิดไปแล้ว ผมมันเด็กไม่ดีเลยอะ มันน่าสงสารมากเลย ขอ อ่ะ โทษ รังเกียจเราก็ไม่ต้องมากราบ เก็บไว้กราบแม่บังเกิดเกล้าที่รักนักหนาเถอะ ผมขอโทษครับเจ้า ถึงยังไงก็แก้ไขอดีตไม่ได้ นี่เราเลี้ยงไอมาไม่ดีหรือยังไงอ่ะ ถึงได้หนีออกมาแบบเนี้ย จะหาว่าเราทวงบุญคุณก็ได้นะ แต่สิ่งที่ไอทำอ่ะ มันเรียกว่ากตัญญู ผมขอโทษครับ ผมหูเบา ผมเชื่อเขามากกว่าเจ้าตอนนั้นเขาหลอกผมอะเขาแค่ต้องการเลือดเนื้อของผมเพื่อยื้อชีวิตของลูกสาวเขา ผมไม่น่ารักเขาเลย ผมรักเจ้านานผมรักเจ้านานกับพ่อ ลูกมันเป็นอะไร ลูคีเมียครับ เขาต้องการไขกระดูกของผม เราให้มันไปหรือยัง ให้ไปแล้วครับ เราเลี้ยงของเรามาไม่เคยตีให้ราคายกล้าดียังไงมาทำกับคนของเราแบบนี้ 10 พาไอไปโรงพยาบาลเดี๋ยวจะตายซะก่อนได้เห็นความพังพินาศย่อยยับของพวกมัน ปกติเราให้ยากมากนะนี่เล่นจนแบบน่าสงสารมากอะเล่นเหมือนเขาฟิลลิ่งเหมือนเราเป็นพ่อเขาอะโอ้ย ใครทำความสะอาดห้องวะ แล้วเครื่องซักผ้าหายไปไหนอะ กูจ้างเขามาทำความสะอาดห้องอ่ะ กูขี้เกียจ ส่วนเครื่องซักผ้ามันพัง พังเลยเหรอ ขอโทษนะมึง เดี๋ยวกูจ่ายค่าซ่อมให้นะ ก็จ่ายไปแล้วไงเมื่อคืน หรือว่าอยากจะจ่ายอีก พอเลย ไม่ไหวแล้ว นั่นนะนั่นนะอ้อนจริงอ่ะอ้อนจริงอ่ะ เฮ้ย มึงกัดกูเนี่ยนะ หิวหรือไง อยู่เลยไง ก็มึงชอบกัดกูอ่ะ กูก็แค่อยากรู้ว่า เวลากัดคนอื่นมันรู้สึกยังไง แล้วเป็นไง ก็เค็มๆดี เทียบดี ทำไมประตูห้องนั้นมันเปิดอ่ะ ปกติ กูไม่เคยเห็นมันเปิดเลย กูเปิดให้แม่บ้านเข้าไปทำความสะอาดอ่ะ ห้องเก่าเจ้านานเขาเอาไว้เก็บพวกหนังสือของพ่อ กับเครื่องดนตรีอ่ะ พ่อบอกว่ามีความทรงจำกับเจ้านานในนั้นเยอะ เดี๋ยวนะ แสดงว่าเขาเป็นพี่น้องกันถูกป่ะเพราะย่ามึงแต่งงานใหม่กับพ่อของเจ้านานอ่ะ ถ้าตามลำดับญาติอ่ะ ก็ใช่ แต่พี่น้องที่ไหนอ่ะ จะสักชื่อฝ่ายไว้กลางหลังตัวเบ้อเริ่ม พ่อกูสักชื่อน่านเกล้าไว้กลางหลังเลย นี่เขาเป็นแบบ กูกับมึงเหรอ เป็นอะไร รักกันอะ รักแบบไหน แบบคนรักไง กูไม่ได้หมายถึงพ่อกับเจ้าน่าน กูหมายถึงมึงอ่ะ รักกูแบบไหน รักแค่ไหนด้วย กูว่า กู เฉยฉายนะเฉย ขอ ฉา ไป ย ดูห้ นะ องนู้นดีกว่า ไปดิ เดี๋ยวเล่นเป็นโนกันหรือเปล่าวะมันต้องไม่บอกว่า ทำไมถึงมีซออู้อยู่ตรงนี้อ่ะ อันอื่น ก็เป็นเครื่องดนตรีสากลหมดเลยนี่ เจ้าน่านบอกกูว่า ถ้ารักใครอะให้สีซอให้ฟัง เดี๋ยวกูจะสีซอให้มึงฟังก่อนเพลงหนึ่ง ไม่ใช่ควายฝังใช่ไหม สีซอให้กูฟัง มันแปลกๆไหมมึง แปลกๆคือคำมันดูแปลกๆนะแต่จริงๆการมันจริง ๆ เล่นให้ฟังมันไม่แปลกหรอกแต่คำที่พูดมันดูแปลกๆไม่ควรไปเล่นในคอนโดนะบอกเลยถ้านี่อยู่ห้องข้างๆได้ยินเสียงซออู้ขึ้นมาเนี่ย พูดเลยว่า
ห้องฉันมีผีแน่นอน เป็นไง เท่ปะ เออ ขอรางวัลหน่อย เล่นดนตรีเป็นทุกอย่างเลยเหรอ ก็ไม่ทุกอย่างนะ แต่ที่มีอยู่ในห้องเนี้ยกูเล่นเป็นหมด ชอบความตัวยาวอ่ะ มันจะเล่นฉากอะไรแบบนี้ได้ จับมือกูแบบนี้ เราจะเล่นยังไงอ่ะ แบบนี้ไง นี่ไง เล่นได้แล้วค่ะ เล่นได้แล้วค่ะ ตอนเด็กๆ กูเคยขอป้าไปเรียนดนตรีด้วยป้ากูให้ไปเรียนว่ายน้ำขี่ม้าเทควันโด แล้วก็มวย เป็นสายกีฬาเด้อ มึงก็ดูเหมาะกับอะไรที่ใช้แรงดี แอบหลอกด่ากูปะเนี่ย ชมค่ะ แต่กูสอนมึงได้นะ แต่ต้องเรียกว่าครูไอก่อน แหวะคุณครูไอคุณลุก อย่าพูดเร็วๆนะห้ามพูดเร็วๆเด็ดขาด เล่นเถอะ ตอนกูอยู่ที่แคนาดา กูเล่นเพลงนี้บ่อย เล่นให้ใครฟัง เล่นคนเดียว กูขี้เหงาอะ Baby I'm here if you need me นะ คุณสามี หมั่นไส้ ฉันอยู่นี่ถ้าคุณต้องการฉันนะ ทำร้ายร่างกายกูจัง พี่ไอพี่ไอ อุ้ย ใครมาวะ จอมเหรอ ครูก็อยู่กับมึง จะไปรู้ได้ยังไงล่ะ พี่ไอพี่ไอนี่จอมเอง ไปไหนอย่าเปิด กูบอกจอมไม่ให้มาที่นี่ ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่หว่ามึงจอมใช่ไหม พี่ไหนนะ ไอ้ไหน มีอะไรป่ะมึง ไม่มี งั้นให้น้องเข้ามาในห้องไหม ไม่ดีหรอก จอมขวัญ มาไหม จอมมีเรื่องจะปรึกษาพี่ไอ ขี้สงสารซะด้วย ใจเย็นนะ กลับบ้านไหมอันนี้แม่เป็นห่วงหมดแล้วมั้ง แม่กลับ ถ้าพี่ไอไม่ยอมคุยกับจอม กลับไป พี่ว่าจอมลงไปรอข้างล่างที่ร้านเดิมก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวพี่กับพี่ไอตามลงไปนะ นี่เลยมึงอะ ก็บ้านกูไม่ถูกกับบ้านนั้น แล้วกูก็สัญญากับเจ้าหน้าไว้แล้วด้วยกูจะไม่ยุ่งกับครอบครัวนั้นอีก จะต้องมีกี่เรื่องที่กูไม่รู้เกี่ยวกับมึง คือ4-5 ปีก่อนน่ะ กูเพิ่งรู้ว่ากูมีแม่ แล้วเขาก็ทำให้กูผิดใจกับที่บ้าน พอจบเรื่อง กูเลยตัดขาดจากแม่เลย แต่จอมนี่แหละมันพยายามทำให้กูกลับไปคืนดีกับแม่ แต่มันไม่ใช่ไง กูผิดมากเหรอทำไมกูต้องสนใจคนที่ไม่ได้รักกูด้วย กูเข้าใจแล้ว ไม่ต้องเล่าต่อแล้ว กูเบื่อดราม่า แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น กูจะอยู่ข้างๆมึงเองนะ โอ้ยหน้าตาตาพาปิงไปหาเจ้าน่านปะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูลงไปบอกน้องมึงเอง ไม่ใช่ครับ มึงไม่ต้องรอ พาฉันไหน เพราะมึงไม่สะดวกเจอ ว่าแต่ จะเล่นท่ายากกัน ดีไหม เดี๋ยวนี้ร้ายเนาะ ถ้าเล่นท่ายากกันตอนเนี้ยจะไม่ได้กินข้าวเย็นกันนะ กูไม่น่าเห็นใจมึงเลยไอ ชอบความเป็นท่ายากท่าไหนลูก พี่ไอล่ะคะ ไม่ลงมาด้วยกันเหรอ ไม่ว่างอ่ะ นั่งก่อนสิ เอ้าเดี๋ยวยิ่งหัวอ่อนด้วยแล้วมาเจอแม่เขาปั่นหัวอีก ฉันลาจิน แม่ของไอยเรศตกลงนี่ไอเขาไม่ลงมาใช่ไหม
งั้นฉันฝากถุงขนมจีบนี่เขาหน่อยก็แล้วกัน เห็นจอมขวัญบอกว่าชื่อไน ไหนครับ ฉันไหน เธอนี่หน้าคล้ายเจ้าน่านเนอะฉันเห็นเธอเดินมาทีแรกนี่ตกใจเลยนึกว่าเจ้าน่าน ครับ ไอเคยบอกไว้ เธอเป็นอะไรกับไอคงจะไม่ใช่เพื่อนธรรมดาละสิ ของมีแค่นี้ใช่ไหมครับ งั้นผมขออนุญาตกลับขึ้นห้องก่อน ช่วงนี้มีสอบ ต้องเร่งอ่านหนังสือครับ ฉันสั่งให้เธอเลิกกับอัยเรศ เธอเป็นใครมาสร้าง เธอเป็นใครมาสร้าง เห็นไหมฉันก็กลัวลูกฉันหูเบาอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยไอ้ลูกเราก็หูเบาด้วยไง เมื่อกี้เหมือนจะชนะนะเหมือนจะชนะนะ หน้าตอนจบมันแพ้ ไม่มีตัวอย่างซะด้วยเรื่องนี้อ่ะเครียดไปอีก1 สัปดาห์ตอนแรกเหมือนจะชนะ โอ้แต่แพ้เหมือนจะแพ้แล้วแต่ไม่รู้ต้องรอดูเขาอาจจะทำแบบมันก็แบบทำหน้าเหมือนจะแพ้แต่จริงๆอาจจะแบบมีลูกเล่นตอบกลับและชนะก็ได้เพราะว่าฉันไหนเราดูเอาเรื่องอยู่นะฮะดูไม่ธรรมดานะฮะดูแพรวๆอยู่เหมือนกันในการจะรับมือกับคุณแม่ของไอยาเรนนะฮะโอเคก็EP นี้นะครับผมเขาเท้าความไปถึงอดีตแล้วกันให้คนดูได้เห็นก่อนว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในอดีตเป็นยังไงเขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเล่าจังหวะที่เขาต้องอธิบายให้เฉินไหนฟังเขาจะเหมือนกับให้คนดูเข้าใจไปแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นมาเขาจะพูดแค่ประโยคไม่กี่ประโยคให้เฉินไหนฟังเพราะเฉินไหนเขาเป็นคนที่ไม่อยากฟังอะไรเยอะไม่อยากฟังอะไรดราม่าเพราะฉะนั้นการที่เล่าเรื่องเต็มเฉินไหนไม่ฟังหรอกเขาก็เลยเอาเรื่องเต็มมาเล่าให้พวกเราฟังแทนนะครับผมให้เรารู้ว่าไอยาเรศเกิดอะไรขึ้นเมื่อ5 ปีที่แล้วก็จะเห็นว่าเรายังปฏิบัติต่อเรื่องไม่ได้แบบ 100% นะว่าจริงๆแล้วทำไมแม่ของไอยาเรศถึงทิ้งไอยาเรศหรือจริงๆแล้วการที่มีลูกกันระหว่างแม่กับสิบปกรณ์กับแม่คุณราจินเนี่ยที่มีลูกกันเนี่ยเพราะจริงๆไม่ได้ความรักแต่เพราะจริงๆแค่อยากจะมีบุตรหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือยังไม่แน่ใจว่าทำไมถึงแบบเลิกกันแล้วแต่ที่แน่เนี่ยคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องคือเจ้าหน้าแล้วเจ้าหน้าเข้ามาเป็นคนอุปถัมภ์หรือเข้ามาเป็นคนที่เลี้ยงดูเด็กคนนี้ให้อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่มีเหตุการณ์ที่เหมือนกับบอกว่าราจินบอกว่าเจ้าหน้ามาขู่ให้จะแบบให้แท้งอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความรักหรือมันไม่ใช่ความรักหรือมันเป็นความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นอันนี้ไม่แน่ใจคือไม่รู้เลยแต่ที่แน่รู้ว่าแม่ของไอยาเรศเนี่ยทำแสบเอาไว้มากๆแล้วก็จริงๆไม่รักไอยาเรศหรอกอาจจะไม่ได้รักเด็กหรือไม่รักลูกด้วยซ้ำเจ้านายก็เลยเข้ามาช่วยแล้วก็เป็นคนรักของสิบปกรณ์อยู่แล้วก็เลยทำให้แบบว่าเลี้ยงดูเด็กคนนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่แม่แค่เอาเรื่องที่มันไม่จริงมาปั่นหัวเด็กคนนี้โดยการที่แบบปั่นไอยาเรศว่าเป็นแม่นะแล้วเจ้านายมาทำแบบนั้นแบบนี้และทำให้เราต้องเลิกกันแต่จริงๆแล้วคือจะหลอกไอยาเรศไปช่วยเหลือลูกสาวตัวเองโดยการให้เอาไข่กระดูกของไอยาเรศไปให้กับน้องจอมนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจริงๆไม่ได้หวังดีแล้วก็ไม่ได้คิดจะเลี้ยงลูกคนนี้ด้วยนะครับผมเราเห็นที่เขาพูดคุยกับสามีใหม่ของเขาเนาะว่าจริงๆแล้วก็แค่หลอกใช้มาอะไรแบบนี้ส่วนเรื่องเงินไม่ต้องเป็นห่วงแค่ไปหลอกสิบปกรณ์ก็ส่งเงินมาเพื่อเลี้ยงดูแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าพอไอยาเรศได้ยินก็คิดว่าเหมือนเราถูกหลอกอีกแล้วโดนแม่หลอกด้วยซ้ำและแม่ก็คือคนที่ทำร้ายเจ้าหน้าแล้วก็แบบพูดด้วยน้ำเสียงเนาะตอนนี้คุยกับพ่อว่าแบบว่าเกลียดเจ้าหน้าเป็นการล้างแค้นเจ้าหน้าด้วยที่เหมือนกับว่ามาหักหน้าเขามาทำร้ายเขาในอดีตอะไรเงี้ยซึ่งเราเลยไม่แน่ใจว่าเรื่องเต็มๆมันคือยังไงกันแน่แต่คิดว่าเรื่องน่าจะเล่าให้ฟังนะตอนที่2 คนขึ้นเหนือไปที่จังหวัดน่านแล้วก็ไปหาสิบปกรณ์และเจ้านายคิดว่าคงจะได้ยินเรื่องราวเต็มๆที่มันเกิดขึ้นในอดีตเพราะว่าเหมือนเรื่องของแม่เขายังไม่จบและแม่เขาก็มาขู่ฟอดด้วยว่าให้เลิกกับไอยาเรศเหมือนแค่จะทำตัวเป็นเจ้าของตัวไอยาเรศอีกครั้งหนึ่งคิดว่าแม่เขาน่าจะมีแผนการอะไรบางอย่างแหละเพื่อจะให้เจ้าน่านเจ็บแค้นน้ำใจหรือว่าต้องการทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เหมือนมาล้างแค้นเพราะว่าคิดว่าตอนที่ไอยาเรศให้ไข่กระดูกไปเรียบร้อยแล้วออกมาจากโรงพยาบาลแล้วเรียกให้สิบปกรณ์มาช่วยแล้วเจ้าน่านก็มาด้วยเจ้าน่านบอกว่าจะเพิ่งตายก่อนเอาไอยาเรศไปรักษาเพราะว่าเดี๋ยวจะตายก่อนเห็นว่าฝั่งนั้นจะโดนอะไรบ้างและคิดว่าณเหตุการณ์วันนั้นฝั่งนั้นน่าจะโดนฤทธิ์ของเจ้านานไม่มากก็น้อยแหละคงแบบเละตุ้มเป๊ะเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยไม่แน่ใจว่าโดนอะไรไปฝั่งนั้นเขาคงจะมีความแค้นกลับมาว่าอยากจะล้างแค้นเจ้านานกับสิบปกรณ์อะไรเงี้ยแม่ก็เลยเก็บความแค้นนั้นมาเดี๋ยวลองหาวิธีที่จะมาลงกับไอยาเรศแต่ไม่รู้ว่าวิธีนั้นคืออะไรนะครับผมมันต้องเดาต่อไปว่าเป็นยังไงและที่แน่ปั่นหัวไอยาเรศแล้วแน่นอนเห็นไอยาเรศมีความสุขก็เลยจะมาไล่แฟนลูกไปให้ไอยาเรศแบบว่ามีความทุกข์ขึ้นมานะครับผมก็ต้องรอดูต่อว่าเส้นเรื่องตรงเนี้ยเขาจะเล่ายังไงต่อไปจริงๆอยากรู้นะสงสัยเหมือนกันว่าเรื่องราวมันไปจับชนปลายยังไงอยู่ดีทำไมสิบปกรณ์ถึงมีลูกกับราจินได้แล้วก็พอมีลูกกันเสร็จแล้วทำไมถึงแบบเอามาเลี้ยงเองหรือว่าทะเลาะอะไรกันหรือจริงๆแล้วเป็นการ
รักที่เกิดขึ้นของผู้ใหญ่แต่จริงๆไม่รักกันแล้วเพราะรู้ตัวไม่ได้รักหรือว่าจริงๆหลอกเพื่อจะมีลูกหรือจริงๆแค่ราจินเป็นแค่คนที่มาอุ้มบุญให้เฉยๆแล้วก็ตกลงกันว่าจะรับเงินไปแต่สุดท้ายก็คือมาหักหลังมาอะไรอย่างเงี้ยคือไม่แน่ใจว่าเรื่องมันเกิดจากอะไรอะเรื่องมันเล่าเหมือนไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่อ่ะมันรู้แค่ว่าเจ้าหน้าไปเอาเด็กคนนี้มาแล้วก็รับดูแลอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เหมือนเจ้าหน้าก็ทำผิดจริงด้วยมันเหมือนกับมันยังคลุมเครืออยู่ต้องรอดูแต่เหมือนเจ้าหน้าก็น่าจะทำเจ็บแสบกับแม่ของไอยาเรศไว้ตั้งแต่ตอนที่ไอยาเรศคลอดแล้วอ่ะแต่ไม่รู้ทำอะไรไว้นะฮะหรือจริงๆเขาแค่ค้านเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าเนี่ยมาแย่งความรักของศิษย์ปกรไปและการที่เขามีลูกขึ้นมาคือเขาแค่หลอกศิษย์ปกรเพื่อจะได้มีลูกด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆหรือเปล่าไม่แน่ใจคนอ่านนิยายอย่าเพิ่งสปอยนะฮะอย่าเพิ่งสปอยอยากดูเองว่าเรื่องเขาจะบอกหรือเปล่านะครับผมอยากจะติดตามเองโอเคก็ประมาณนี้เรื่องราวของ EP นี้นะครับผมก็เป็นการเท้าความไปในอดีตเนาะและเห็นว่าความรู้สึกตอนนั้นของตัวไอเรสเป็นยังไงทำไมไอเรสถึงไม่ชอบบ้านนี้เลยแล้วเขาทำไมถึงต้องแบบว่าพยายามตีตัวออกห่างจากบ้านนี้ตอนที่เราไม่เข้าใจ EP ก่อนว่าทำไมถึงต้องไล่จอมไปอะไรเงี้ยถึงรู้ว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เขาเคยถูกหลอกมาแล้วครั้งหนึ่งพออย่างนี้เขาก็เลยสัญญากับเจ้าหน้าเลยว่าเขาจะไม่ถูกหลอกอีกแล้วเขาจะเคารพเจ้าหน้าเขาจะไม่อักตันยูไม่หักหลังเจ้าหน้าแล้วรู้สึกว่าประโยคของที่พี่อาร์มเล่นในบทของเจ้าหน้ารู้สึกว่ามันเป็นประโยคที่แบบดูเขาใช้คำพูดเนาะจริตในการพูดเหมือนเป็นเจ้าจริงๆเหมือนเป็นคนที่แบบมีจริตบางอย่างที่เหมือนกับว่ามีความเรียบร้อยสุภาพอะไรบางอย่างที่ใช้คำหรือเนื้อหรือคำหรือชั้นของคำที่มีความแบบระดับบางอย่างที่มันแบบไม่ใช่ความพูดทั่วไปอะไรเงี้ยแต่เขาใช้ออกมารู้สึกว่าเขาก็เหมือนกับเขาดูแลเด็กคนนี้มาชอบประโยคที่เขาบอกว่าอย่าเรียกว่าทวงบุญคุณนะแต่จะพูดแบบนั้นก็ต้องพูดได้เพราะว่าฉันก็ดูแลมาฉันก็ดูแลเด็กคนนี้มาไม่ตีแม้แต่เล็กน้อยไม่มีแผลไม่เคยทำร้ายจิตใจเด็กคนนี้แต่อยู่ดีเด็กคนนี้ก็มามองว่าฉันเป็นคนไม่ดีมันก็เรียกว่าอกตัญญูเรียกว่าทรยศก็ได้แต่แบบอย่าเรียกแบบไม่อยากจะเรียกแบบนั้นแต่ก็ต้องพูดนิดนึงให้เด็กมันได้คิดให้เด็กมันสำนึกเพราะจริงๆพ่อแม่บางทีเลี้ยงลูกมาบางทีเขาแค่หวังให้ลูกได้ประสบความสำเร็จลูกได้มีโอกาสดีๆลูกได้เป็นคนดีๆเนาะได้เลี้ยงมาเหมือนไข่ในหินแต่วันนี้ลูกแบบว่าเข้าใจพ่อแม่ผิดมองพ่อแม่เป็นคนไม่ดีแล้วก็เดินหนีไปบางครั้งมันก็อาจจะแบบพ่อแม่ก็ไม่อยากจะเรียกว่าทรยศหรอกไม่อยากจะทวงบุญคุณลูกได้ซ้ำเพราะนี่ก็คือลูกของเราเนาะแต่บางทีมันก็อดพูดไม่ได้เพราะสิ่งที่ลูกทำมันทำให้พ่อแม่คิดไปแบบนั้นมันเหมือนกับเป็นการเตือนสติลูกเสียมากกว่าเลยใช้คำแบบนั้นก็พอจะเข้าใจได้นะเมื่อกี้ก็เลยเหมือนกับตอนที่แบบไอยาเรศมาร้องไห้รู้สึกว่าแบบเมื่อกี้เลยแบบน้ำตาไหลเลยเพราะรู้สึกเหมือนเราเป็นพ่อแม่เขาจริงๆแล้วเหมือนกับเห็นบางคนมาเป็นลูกเรามาร้องไห้อยู่ตรงนี้บางคนคิดฟีลลิ่งแบบนั้นเลยรู้สึกแบบมองดูเด็กคนนึงร้องไห้แล้วกำลังขอความรักขอโทษขอความรักรู้สึกผิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเรารับรู้ถึงแบบน้องเล่นออกมาแล้วส่งออกมาดีอาจจะเพราะส่วนหนึ่งเพราะสงสารด้วยแหละเหมือนกับดูเขาตั้งแต่ต้นเหมือนเขาเป็นลูกเราดูซีรีส์นี้เหมือนเขาเป็นลูกทั้งสองคนเลยทั้งแบบทั้งเฉินไหนทั้งไอยาเร่ดูแบบเป็นลูกของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบดูด้วยฟีลลิ่งแบบนั้นดูด้วยสายตาของคนเป็นพ่อเป็นแม่ ก็เลยค่อนข้างที่จะห่วงนิดนึง EP หน้าเดี๋ยวดูซิว่าเฉินไหนจะเป็นยังไงนะครับจะโดนคุณราจินหลอกหรือเปล่าไม่ได้จะต้องลงมือจะไปร่วมกับเจ้าน่านไปจัดการราจินให้ได้นะครับไม่โอเคถ้าจะมาทำร้ายเฉินไหนของฉันไม่โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยมาตามต่อนะครับผมในสัปดาห์หน้าว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเนาะแล้วก็ชอบที่เหมือนกับว่าตอนแรกคิดว่าถ้าเรื่องมันจะเป็นดราม่าแบบนี้เขาจะเอาบทของเฉินไหนเข้ามายังไงใน EP เนาะก็สุดท้ายก็เอาเข้ามาได้นะครับผมก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นการคิดถึงรีมายโมเมนต์เก่าๆที่มันเคยมีระหว่างเรื่องของเขาสองคนที่แล้วก็มันดูคล้ายคลึงกับความรักของพ่อแม่เขาพ่อเขาก็คือศิษย์ปกรแล้วก็เจ้าหน้าแล้วก็มีห้องของความทรงจำอยู่ให้มันทำความสะอาดอะไรเงี้ยแล้วก็พาเขาไปดูห้องนั้นมีเครื่องดนตรีเต็มไปหมดเลยแล้วก็ว่าสอนให้เล่นดนตรีชอบความแบบสีซอที่มันคือแบบสองอย่างนะไม่ควรทำนะสีซอในคอนโดนะครับผมน่ากลัวมากนะครับผม2คือสีซอให้เธอฟังเนี่ยก็ไม่ควรพูดประโยคนี้ควรใช้คำอื่นนะครับผมเพราะว่าสีซอให้เธอฟังมีความคล้ายๆสีซอให้ควายฟังมันจะดูแม่งๆนิดนึงประมาณนี้ครับผมแล้วก็ความรักตอนนี้รู้สึกว่าเฉินไหนจะมีความแซ่บขึ้นนะครับผมหลังๆนี่คืออ้อนเก่งนะครับผมแล้วก็จะมีความแบบว่าเดี๋ยวขอเล่นท่ายากคือท่าอะไรมันคือท่าอะไรอยากรู้เฮลิคอปเตอร์หรือเปล่าไม่รู้ โอเควันนี้ประมาณนี้ครับผมขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันด้วยนะครับผมสัปดาห์หน้าวันจันทร์ใช่ไหมวันจันทร์พี่อยู่ต่างประเทศนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวพี่จะลาพักร้อนยาวเลยนะครับเกือบ10 วันไปเที่ยวเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าวันจันทร์อาจจะมาเลทหน่อยนะเพราะว่าเรื่องนี้มันต้องตัดให้เหลือ25 ทีด้วยอาจจะไม่มีเวลาตัดนะครับผมต้องนอนตื่นเช้าขับรถไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอาจจะแบบเวลาน้อยก็เลยอาจจะเซฟร่างกายนิดนึงเพราะฉะนั้นอาจจะมารีเลย์เลยแหละอาจจะมาแบบ
วันศุกร์วันเสาร์เลยนะครับช่วงวันพ่อเลยก็ได้นะครับผมรอกันนิดนึงนะขอโทษที่มาช้าแล้วกันสัปดาห์หน้าก็ฝากทุกคนรอติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ EP ที่ 10 ในสัปดาห์หน้าแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาติดตามต่อตอนที่กลับไทยแล้ว 11-12 เนาะก็มาตอบกันจนจบโอเควันนี้ประมาณนี้ขอบคุณที่เข้าไปตามกันด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามด้วยเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้านะครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย